ชั้นดิฟก็จะมีอีก5มัดเมื่อกี้7แล้วนะครับทั้งหมด12diff layer posterior forearm muscle นะก็จะมีอีก5มัดนะครับตอนนี้เอาชั้นแรกออกไปซึ่งมี7มัดตอนนี้เรามาดูชั้นต่อไปนะครับชั้นตัวที่8นี่ก็คือ supinator ชื่อ supinator supinator แปลว่าอะไรก็คือทำหน้าที่อะไรหงายมือซุปขอซุปเนี่ยถ้า pronator เป็นไงคว่ำมือโปรแล้วคว่ำ supinator ก็คือการหงายมือก็จะมีกล้ามเนื้อชื่อ supinator ซึ่งอยู่ชั้นแรกอันนี้ก็เกาะนะครับก็คือเกาะขอบของเอาหน้าแล้วก็ lateral บางส่วนนะครับเกาะเฉียงนะครับเกาะเฉียงข้ามไปที่ radiusเกาะนี้ครับอยู่ชั้นลึกเกาะขอบของเอาหน้านี้เสร็จแล้วก็เกาะข้ามเฉียงลักษณะอย่างนี้นี้เวลาที่เขาทำหน้าที่เป็นไงครับการซูปิเนเตอร์คือการหมุนกลับอย่างนี้ใช่ไหมการหมุนกลับการโปรเมเตอร์ก็คือการหมุนของเรเดียสไปคว่ำลงไปการซูปิเนเตอร์ก็หมุนกลับเพื่อกล้ามเนื้อต้องอยู่ด้านหลังเห็นไหมเฉียงอย่างนี้ครับแต่ชั้นลึกเกาะจากเรเดียสเกาะจากเอาหน้าไปเรเดียสแต่อยู่ในลักษณะเฉียงเพราะฉะนั้นพอเขาดึงฟื้นก็ดึงตัวนี้หมุนกลับทำให้เกิดการหงายมืออันนี้ชั้นลึกลงมาแต่ไม่ข้ามไม่ได้ช่วยในการกระดกข้อมือเพราะเขาไม่ได้ไปไกลส่วนมัดที่9นะครับตัวนี้จะเริ่มลงมากลางของเอาหน้านะครับก็ชื่อว่า abductor pollicis longus ตัวนี้ไปนิ้วโป้งนี่เอามัดอันนี้มัดที่8ก็ได้มัดที่9ซึ่งเป็นชั้นลึกนะครับเป็น abductor pollicis longus แสดงว่าแปลว่ายาว ab แปลว่ากลางนิ้วตัวนี้นะครับก็เกาะต่ำลงมาเฉียงลงมาบนกระดูกเอาหน้าเช่นเดียวกันนะครับเอาหน้าแล้วก็ abductor pollicis แปลว่านิ้วโป้ง longus นะครับเบสของเมตาคาร์ปัลอันที่1นะเกาะทางด้าน posterior surface ของเอาหน้ากับ radius interosseous โอ้โหอันนี้เกาะอย่างนี้เลยครับจุดเกาะต้นนี่เกาะตั้งแต่เอาหน้า radius แล้วก็ระหว่างกลางเลยเกาะคุมมานี่เลยจุดเกาะต้นแล้วก็เฉียงไปทางด้านนิ้วโป้งไปทางด้าน first metacarpal อยู่ตรงนี้ข้ามมานี่เลยครับเฉียงข้ามมานี่เลยงั้นเวลาที่เขาทำงานก็คือเขาก็จะกางออกมาอย่างนี้ช่วยเราดูนะฮะเนี่ยที่เอ็นที่เก่งนะออกมาทางด้านหลังปั๊บเขาจะกางนิ้วออกมาเนี่ยกางให้เราอ้านิ้วโป้งออกมาเห็นไหมเอ็นขึ้นไหมนั่นแหละ extensor pollicis longus ในมัดที่9 base of first นะฮะเมื่อมี longus ก็ต้องมี brevis ครับนะครับมัดที่10ก็เป็นabductor pollicis brevis โทษทีเป็น extensor แทนเพราะว่ามันทำหน้าที่ extensor pollicis ก็เป็นมัดที่10เฟสของ proximal phalanx ของนิ้วโป้งตัวนี้จะไปไกลหน่อยครับ proximal phalanx คือตัวนี้เมื่อกี้ longus เกาะอยู่แค่นี้ใช่ไหมทีนี้ extensor pollicis
brevis เนี่ยเกาะที่นิ้ว proximal phalanx คือตรงนี้ base นิโป้นะจ๊ะของนิโป้อันนี้มี proximal กับ distal ถูกไหมนี่ proximal นี่ distal งั้น brevis จะเกาะอยู่แค่โคนนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำหน้าที่ extension extend ก็คือค่านี้อันนี้ fake จะเอาใหม่ที่คะ อะไรโทษทีอันนี้ถ้ามันดูโดลนามนะถ้า fake ก็คืออย่างนี้ fake คือเข้าอย่างนี้ขนานนะเกาะตรงไหนนะคะ เกาะของฐานของ proximal phalanx ของนิ้วโป้งก็คือทำหน้าที่ extension fake extend คือเหยียดแบงหลังต่อถ้า abduct ก็จะมาอย่างนี้ขนาน abduct จะตั้งขึ้นอย่างนี้ abduct ตั้งขึ้นอย่างนี้ระนาบนี้แต่ถ้า extend จะไปด้านขนานอย่างนี้จะไปด้านข้างๆด้านหลัง fake เข้ามาอย่างนี้แต่ตัวนี้กลางอย่างนี้ abduct อันนี้ใช้ abductor pollicis longus ตัวนี้ใช้ extensor pollicis brevis ไม่ต้องไปซีเรียสชื่อมากอาจารย์ไม่อยากให้จำอะไรเท่าไหร่ให้รู้จักหลักการแค่นั้นเองให้เข้าใจว่าถ้ามันเกิดปัญหาที่นิ้วเราก็ต้องไล่มาถึงที่กล้ามเนื้อบริเวณด้านหลังเกี่ยวกับทางด้านหลัง10แล้ว11 extensor pollicis longus ตัวที่11ตัวนี้จะเป็นมัดต่ำลงมาแล้วก็ไปที่ปลายนิ้วสุดเลยนะครับดูตรงนี้นิดนึงตัว brevis เนี่ย extensor ไปสิ้นสุดที่โคนนิ้ว proximal phalanx หรือข้อที่1ถูกไหมไอ้ข้อจริงๆเป็นข้อต้นเพราะนิ้วโป้งมีแค่2ข้อใช่ไหมเป็นเรียกว่า proximal phalanx หรือนิ้วนี้หรือข้อที่1ก็ได้แต่ extensor pollicis longus แสดงก็ต้องไปยาวกว่าไหมเพราะเรามีอีกข้อเหลืออยู่ถูกไหมนั้นมันก็มาทำหน้าที่ตัวนี้นี่ที่เราเหยียดได้เนี่ยก็เป็น extensor pollicis longus extensor แต่ถ้า brevis มันเกาะอยู่ตรงนี้มันเกาะอยู่ข้อที่1นี่มันก็อยู่ข้อที่มีเล็บสิจ๊ะใช่อันนี้มันข้อไหนไม่มีเล็บใช่ข้อเล็บถูกต้องข้อเล็บข้อสุดท้ายถูกต้องใช่ไหมมันก็ไกลไปอีกแค่นั้นเอง